กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักกลางดึกคืนหนึ่งณกองขยะแห่งหนึ่งพ่อบุญธรรมทำไมแถวนี้ถึงมีเสียงเด็กร้องได้รู้สึกเสียงจะมาจากกองขยะนู่นแน่ก็คงมีคนเอาเด็กมาทิ้งเพราะเลี้ยงไม่ไว้นั่นแหละอย่าไปสนใจเลยแต่ถ้าเราปล่อยไว้เช่นนี้เด็กคนนี้จะไม่ตายหรอกหรือจะสนทำไมเรื่องของคนอื่นลำพังตัวเราเองก็แทบเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วทำไมท่านไม่เก็บไปเลี้ยงเหมือนกับที่ท่านเก็บข้ามาเลี้ยงล่ะครับท่านจะได้มีคนคอยช่วยงานเพิ่มขึ้นอย่างไรล่ะโอ้ยจะเอามาเลี้ยงทำไมให้เปลืองข้าวต่อให้ทำงานได้ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ยิ่งข้าวยากหมากแพงอยู่ด้วยอย่างนั้นข้าจะกินข้าวน้อยลงหน่อยก็ได้ท่านเก็บเด็กคนนี้ไปเลี้ยงเถิดนะข้าจะช่วยท่านเลี้ยงด้วยอีกแรงเองก็ได้เจ้ารับปากแล้วนะหากทำไม่ได้อย่างที่พูดแล้วก็ข้าจะเอากลับมาทิ้งไว้เหมือนเดิมเข้าใจไหมเข้าใจครับขยะทองคำพ่อบุญธรรมที่เก็บทารกไปเลี้ยงนั้นทำอาชีพเป็นพวกลักเล็กขโมยน้อยฉกชิงวิ่งราวและล้วงกระเป๋าเขาจึงสอนให้เด็กทั้งสองเป็นลูกมือคอยเป็นนกต่อบ้างดูต้นทางบ้างสารพัดลูกไม้ตามวิถีทางของมิจฉาชีพเด็กทั้งสองจึงเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่คนทั่วไปเรียกว่าขยะสังคมพ่อบุญธรรมวันนี้ข้ากับพี่ใหญ่ไปวิ่งราวกระเป๋าได้เงินมาเยอะเลยครับดีมากพวกเจ้าจำไว้เราเป็นพวกที่ไม่มีใครต้องการดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเห็นใจใครคนที่เป็นเหยื่อของเราคือพวกที่โง่ไม่ทันคนเองเข้าใจไหมเข้าใจครับเมื่อพ่อบุญธรรมของพวกเขาตายจากไปทั้งสองก็ได้ดำเนินชีวิตในแนวทางมิจฉาชีพนั้นต่อหลายต่อหลายครั้งที่ถูกจับได้จนต้องติดคุกติดตารางแต่พอพ้นโทษก็กลับมาทำผิดเหมือนเดิมอีกใช้ชีวิตเข้าออกคุกวนเวียนอยู่อย่างนี้โดยไม่ได้รู้สึกรู้สาเพราะนี่คือวิถีทางที่พวกเขาทำมาตลอดอย่างชาชินจนไม่ได้สำนึกว่าเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิดไปเสียแล้ววันนี้ข้าโชคไม่ดีโดนจับได้อีกแล้วเดี๋ยวพ้นโทษค่อยเจอกันอีกนะพี่ใหญ่ถือซะว่าเปลี่ยนบรรยากาศไปกินข้าวฟรีฮ่าฮ่าล้วงกระเป๋าอีกแล้วหรือจำคุก6 เดือนปิดศาล6 เดือนผ่านไปเอาละเจ้าพ้นโทษแล้วออกไปอย่าทำผิดซ้ำอีกล่ะครั้งต่อไปถ้าข้าจับเจ้าได้แล้วก็ข้าว่าข้าจะตัดมือเจ้าเสียก่อนถึงจะเอาเข้าคุกโอ้ยชอบขู่เสียจริงถ้าทำอย่างนั้นท่านก็จะมีความผิดด้วยคิดว่าข้าไม่รู้กฎหมายหรืออย่างไรพวกขยะสังคมยังไงก็เป็นขยะอยู่วันยังค่ำเมื่อชายหนุ่มออกจากคุกเขาก็ได้เดินไปยังที่นั่งพักริมทางเพื่อรอให้พี่ใหญ่ของเขามารับตามที่ได้นัดแนะกันไว้ซึ่งที่นั่นก็ได้มีนักพรตผู้หนึ่งนั่งอยู่ก่อนแล้วเพื่อรอขึ้นรถม้านักพรตผู้นั้นคือเฉินกุ้ยเซียงนั่นเองเมื่อชายหนุ่มเห็นเฉินกุ้ยเซียงก็ได้เอ่ยถามว่าท่านนักพรตท่านนั่งอยู่ที่นี่ท่านเห็นพี่ใหญ่ของข้าที่เป็นชายท่าทางกำยำล่ำสันมารอข้าบ้างหรือไม่ตั้งแต่ข้ามาที่นี่ก็ยังไม่เห็นผู้ใดเลยถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคราวนี้ข้าได้ปล่อยตัวเร็วกว่าทุกครั้งสินะเจ้าพูดเช่นนี้แสดงว่าเข้าออกคุกอยู่บ่อยๆอย่างนั้นหรือถูกต้องแล้วคุกก็คือบ้านหลังที่2ของข้าฮ่าฮ่าคุกเป็นสถานที่จองจำให้คนได้สำนึกผิดเหตุใดเจ้าจึงถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเช่นนั้นเล่าสำนึกไปจะได้ประโยชน์อะไรคนอย่างพวกข้ามีแต่คนเรียกขยะสังคมขยะก็คือขยะจะให้กลับไปเป็นสิ่งที่มีค่าไปได้อย่างไรขณะนั้นก็ได้มีรถม้าผ่านมาพอดีเฉินกุ้ยเซียงจึงได้เดินไปขึ้นรถก่อนที่รถม้าจะออกไปเฉินกุ้ยเซียงก็ได้เอ่ยทิ้งท้ายขึ้นมาว่าเจ้าเข้าใจผิดแล้วหากขยะเป็นสิ่งไร้ค่านกกาหมาแมวก็คงไม่ชอบไปคุ้ยเขี่ยหรอกขยะไม่ใช่สิ่งไร้ค่ามีแต่คนที่ไม่ยอมมองเห็นคุณค่าของมันเองเมื่อเฉินกุ้ยเซียงจากไปแล้วพี่ใหญ่ของชายหนุ่มก็มารับพอดีอ้าวคราวนี้ได้ปล่อยตัวเร็วหรือใช่ครับพี่ใหญ่เจ้าถูกปล่อยตัวก็ดีแล้วพอดีข้ามีงานใหม่ให้ช่วยงานสบายกว่าเดิมเยอะงานอะไรหรือพี่ใหญ่รับจ้างทวงหนี้นะสิเจ้าพร้อมทำงานเลยไหมล่ะพร้อมสิข้าพักในคุกมาเยอะแล้วและแล้วพวกเขาก็ได้เริ่มงานทวงหนี้ที่ว่าไว้ทันทีว่าไงเท่าแกหนี้ที่ค้างไว้ถึงกำหนดจ่ายแล้วนะวันนี้ข้ายังไม่มีเลยขอผัดผ่อนเป็นงวดหน้าเถิดไม่ได้ถ้าไม่มีจ่ายก็ต้องพังร้านนี่คือกฎน้องเล็กจัดการเดี๋ยวข้ามีเงินแล้วอย่าพังร้านข้าเลย
รู้จักให้ง่ายๆตั้งแต่แรกก็หมดเรื่อง ไปเราไปร้านอื่นต่อ และแล้วทั้งสองก็ได้เดินต่อไปยังร้านขายน้ำเต้าหู้ของหญิงสาวคนหนึ่งเพื่อไปทวงเงินเช่นเดิม ว่าอย่างไรน้องสาวนี่ที่ค้างไว้เตรียมเงินไว้จ่ายแล้วหรือยัง ข้าเพิ่งเปิดร้านใหม่คนยังไม่ค่อยรู้จักยังขายของไม่ค่อยดีเลยขอผัดผ่อนไปอีกสักหน่อยได้หรือไม่ อีกแล้วถ้าไม่มีจ่ายก็ต้องพังร้านตามกฎ โปรดเห็นใจข้าด้วยเถิดข้าไม่มีเงินเลยจริงๆ พวกที่ติดหนี้เป็นแบบนี้ทุกคนชอบปั้นเรื่องขอความเห็นใจน้องเล็กจัดการ ได้โปรดเถิดพวกท่าน เดี๋ยวก่อนที่จะพังข้าขอกินสักถ้วยก่อนเสียดายของ กินเสร็จแล้วพังได้เอาละข้าให้เวลาเจ้าอีก3 วันเตรียมเงินไว้ให้พร้อมมิเช่นนั้นจะเจอหนักกว่านี้ แล้วพวกเขาก็เดินจากไปอย่างไม่สนใจใยดีหลังจากเสร็จงานพวกเขาก็พากันไปดื่มกินกันอย่างสำราญใจ กินให้เต็มอิ่มเลยนะน้องรักถือว่าวันนี้เลี้ยงฉลองออกจากคุกฮ่าฮ่า หลังจากกินเสร็จแล้ว วันนี้มีงานแข่งชกมวยในเมืองไปดูกันไหมล่ะไม่ล่ะพี่ใหญ่วันนี้ข้าเพลียเพิ่งออกจากคุกมายังปรับตัวไม่ค่อยได้ข้าขอกลับบ้านไปนอนก่อนก็แล้วกันตามใจชายหนุ่มจึงเดินทางกลับบ้านแต่ในระหว่างทางเขาก็ได้เดินทางผ่านตลาดเขาได้เห็นหญิงสาวคนเมื่อเช้ายังคงคุกเข่าอยู่ที่เดิมเธอพยายามที่จะซ่อมแซมโต๊ะที่เขาได้ทำพังไปเมื่อเช้าอย่างทุลักทุเลชายหนุ่มนั้นแม้เขาจะเคยสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนมามากมายแต่ก็ไม่เคยได้เห็นเลยว่าผลจากการกระทำของเขานั้นทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ร้อนมากเพียงใดเขาจึงได้เดินเข้าไปถามด้วยความแปลกใจว่าแม่นางจะค่ำอยู่แล้วทำไมเจ้าไม่กลับบ้านกลับช่องเสียล่ะของเสียก็เสียไปสิพรุ่งนี้ข้าต้องเปิดร้านขายของให้ได้มิเช่นนั้นข้าคงไม่มีเงินไปใช้หนี้อย่างแน่นอนอ้าวรู้ว่าไม่มีปัญญาจ่ายแล้วไปกู้เงินเข้ามาทำไมล่ะข้าจำเป็นต้องกู้มาเพื่อเปิดร้านแห่งนี้นี่แหละคิดว่าขายของได้ก็จะมีเงินจ่ายคืนแต่ก็กลับขายไม่ดีอย่างที่ตั้งใจไว้เลยต้องเป็นเช่นนี้นี่แหละที่เขาเรียกว่าคิดอะไรไม่รอบคอบเอาละส่งค้อนมาข้าจะช่วยซ่อมโต๊ะให้เองมือไม้อ่อนอย่างเจ้าทำถึงเช้าก็คงมิเสร็จหรอกชายหนุ่มจึงอาสาซ่อมโต๊ะที่เขาทำพังให้แก่หญิงสาวเอาละเสร็จแล้วอีก3 วันอย่าให้ข้าต้องกลับมาพังมันอีกนะว่าแต่คิดลู่ทางหาเงินได้หรือยังล่ะข้ายังคิดหนทางอื่นไม่ออกเลยเหตุใดจึงไม่ค่อยมีคนซื้อก็ไม่รู้น้ำเต้าหู้ของเจ้าข้าได้ลองกินดูเมื่อเช้าข้าว่ารสชาติก็อร่อยดีนี่นาแสดงว่ามีบางอย่างที่คนต้องการแต่เจ้ากลับไม่มีเป็นแน่อย่างไรก็คิดออกให้ทันเวลาล่ะถ้าอีก3 วันเจ้าไม่มีเงินจ่ายข้าคงต้องพังร้านเจ้าอีกตามกฎว่าแล้วชายหนุ่มก็ได้เดินจากไปแต่ก่อนที่ชายหนุ่มจะออกไปไกลนั้นหญิงสาวก็ได้เอ่ยตามหลังมาว่าขอบคุณท่านมากที่มีน้ำใจช่วยเหลือข้านึกว่าคนที่ทำอาชีพอย่างท่านจะเป็นคนไร้น้ำใจเสียอีกข้าจะพยายามหาเงินมาใช้หนี้ให้พวกท่านให้ได้นะชายหนุ่มเดินไปก็พลางคิดอยู่ในใจตลอดทางว่านี่ข้าเป็นคนมีน้ำใจอย่างนั้นหรือตั้งแต่เกิดมาเพิ่งมีคนพูดกับข้าเช่นนี้เป็นครั้งแรกชายหนุ่มได้เดินต่อไปแต่ระหว่างทางนั้นก็บังเอิญได้พบกับนักพรตคนเดิมกำลังนั่งอยู่บนรถม้าเพื่อรอให้รถม้าออกอยู่พอดีด้วยความสงสัยในการสนทนาเมื่อเช้าเขาจึงได้เดินเข้าไปหานักพรตผู้นั้นแล้วเอ่ยถามว่าท่านนักพรตเมื่อเช้าที่ท่านบอกว่าขยะก็สามารถมีคุณค่าได้แสดงว่าขยะสังคมอย่างข้าก็ยังมีโอกาสที่จะมีคุณค่าเหมือนเช่นคนอื่นได้อย่างนั้นหรือถูกต้องแล้วไม่เห็นจะเป็นอย่างนั้นเลยวันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งนางทำน้ำเต้าหู้ได้อร่อยแต่กลับไม่มีคนซื้อแม้ว่าข้าจะอยากช่วยเหลือนางแต่ก็ทำไม่ได้เพราะข้ามันเป็นเพียงแค่ขยะสังคมคงทำได้แค่ดูเฉยๆแค่นั้นขณะนั้นรถม้าที่เฉินกุ้ยเซียงนั่งอยู่ก็ได้ออกตัวไปพอดีเฉินกุ้ยเซียงก็ได้เอ่ยทิ้งท้ายด้วยประโยคปริศนาเช่นเดิมว่าขยะมิใช่สิ่งไร้ค่ามีแต่คนที่ไม่ยอมมองเห็นคุณค่าของมันเองชายหนุ่มได้ฟังสิ่งที่เฉินกุ้ยเซียงกล่าวก็ยิ่งสงสัยขึ้นไปอีกเขาจึงคิดขึ้นในใจว่านักพรตนั่นพูดอะไรไม่รู้เรื่องหรือว่านักพรตนั่นกำลังบอกใบ้อะไรบางอย่างหรือว่ากองขยะจะมีสิ่งมีค่าซ่อนอยู่เมื่อคิดได้ดังนั้นชายหนุ่มจึงรีบเดินไปยังกองขยะที่ท้ายตลาดทันทีเมื่อไปถึงเขาก็ได้คุ้ยเขี่ยกองขยะออกมาดูเพื่อหาว่ามีของมีค่าอะไรซ่อนอยู่ดังที่นักพรตได้บอกไว้หรือไม่แต่ก็ไม่พบสิ่งมีค่าใดๆเลยไหนล่ะสิ่งมีค่าสงสัยจะโดนนักพรตนั่นหลอกให้เหนื่อยเปล่าเสียแล้วแต่ทันใดนั้นเขาก็ได้สังเกตเห็นว่าในกองขยะนั้นมีขวดและไหอยู่มากมาย
เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ขยะจึงมีพวกขวดไหเยอะแยะขนาดนี้นะแต่ก่อนก็ไม่ค่อยเห็นมีนี่นาอ๋อข้านึกออกแล้วเดี๋ยวนี้คนนิยมซื้อของกลับไปกินบ้านหรือไปกินที่อื่นนั่นเองร้านของแม่นางนั่นมีแต่ให้นั่งกินที่ร้านจึงไม่สามารถตอบสนองความต้องการของคนซื้อได้เพียงพอนั่นเองพรุ่งนี้ข้าต้องรีบไปบอกนางเสียแล้วรุ่งเช้าชายหนุ่มก็ได้เดินกลับไปหาหญิงสาวที่ร้านขายน้ำเต้าหู้อีกครั้งชายหนุ่มได้ตัดเอากระบอกไม้ไผ่ติดตัวไปด้วยเพื่อให้หญิงสาวเอาไปใส่น้ำเต้าหู้ขายแม่นางข้าคิดออกแล้วล่ะว่าเจ้าต้องเพิ่มช่องทางการขายแบบให้ลูกค้าซื้อกลับไปกินที่บ้านได้ด้วยแล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆเดี๋ยวนี้ห่อกลับบ้านได้ด้วยหรือดีเลยข้ากำลังรีบอยู่พอดีงั้นเอาให้ข้ากระบอกหนึ่งก็แล้วกันวันนั้นลูกค้าต่างให้การตอบรับเป็นอย่างดีแม้จะไม่มากมายนักแต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมและเมื่อกำหนดจ่ายหนี้มาถึงว่าอย่างไรน้องสาววันนี้มีเงินจ่ายหนี้หรือยังคงไม่ต้องให้พังร้านอีกนะข้าเตรียมเงินไว้ให้แล้วแต่วันนี้ข้าขอแค่จ่ายขัดดอกเบี้ยไปก่อนจะได้หรือไม่ก็ยังดีอย่างนั้นเดือนหน้าข้าจะมาเก็บใหม่อย่าลืมเตรียมเงินไว้ล่ะเอาละพวกเรากลับแล้วชายทั้งสองก็เดินจากไปวันต่อมาชายหนุ่มก็ได้แวะมาดูหญิงสาวขายน้ำเต้าหู้อีกเช่นเคยน้ำเต้าหู้ของเจ้าก็ขายดีอยู่หรอกแต่ขายได้เท่านี้คงพอได้แค่จ่ายดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเท่านั้นข้าว่าเจ้าน่าจะหาอย่างอื่นมาขายเพิ่มอีกดีกว่านะจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนอกจากน้ำเต้าหู้แล้วเจ้ายังทำอย่างอื่นเป็นอีกหรือไม่จริงๆข้าก็ทำปลาท่องโกเป็นอยู่นะแต่ข้าคนเดียวให้ทำทั้งน้ำเต้าหู้ทั้งปลาท่องโกคงทำไม่ไหวข้าจึงตัดสินใจขายแค่น้ำเต้าหู้เพียงอย่างเดียวเอาอย่างนี้ไหมล่ะเจ้าสอนให้ข้าทำสิข้าจะช่วยเจ้าทำขายไปก่อนเดี๋ยวถ้าขายดีแล้วเจ้าค่อยไปจ้างคนอื่นมาทำแทนข้าก็แล้วกันอย่างนั้นก็ขอบคุณท่านมากเมื่อคิดได้ดังนั้นพวกเขาก็ได้ดำเนินการตามที่คิดไว้ทันทีหญิงสาวทำน้ำเต้าหู้ส่วนชายหนุ่มก็ช่วยทำปลาท่องโกให้หญิงสาวขายและพวกเขาก็ไม่ลืมที่จะพับถุงกระดาษมาใส่ปลาท่องโกให้ลูกค้าซื้อกลับไปด้วยซึ่งลูกค้าก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีแต่อย่างไรก็ตามยอดขายก็ยังไม่มากพออยู่ดีนี่ก็ขายมาหลายวันแล้วขายได้ก็ขายได้อยู่หรอกแต่ยอดขายเท่านี้คงไม่พอใช้หนี้ได้อย่างแน่นอนเราเพิ่งเปิดตัวสินค้าใหม่คนยังไม่ค่อยรู้จักข้าว่าขายได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วมันก็จริงทำอย่างไรคนจึงจะสนใจสินค้าของเราได้โดยเร็วนะข้าว่าข้าลองไปถามนักพรตคนเดิมดูดีกว่าบางทีท่านอาจจะมีอะไรชี้แนะอีกก็ได้เมื่อคิดได้เย็นวันนั้นชายหนุ่มจึงไปดักรอพบกับนักพรตที่พักริมทางในเวลาเดิมและก็ได้พบกับนักพรตอย่างที่ตั้งใจไว้ชายหนุ่มจึงเดินเข้าไปถามว่าท่านนักพรตสิ่งที่ท่านชี้แนะข้าในวันนั้นช่างล้ำลึกยิ่งนักท่านพอที่จะให้คำชี้แนะข้าน้อยอีกอย่างได้หรือไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือและแล้วชายหนุ่มก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟังข้าน้อยก็อุตส่าห์ทำถุงกระดาษเพื่อให้ลูกค้าห่อกลับบ้านได้แต่ก็มิได้ช่วยให้ขายได้มากอย่างที่คิดเลยพอจะมีหนทางให้คนสนใจสินค้าของข้าน้อยโดยเร็วได้หรือไม่ถ้าไม่รู้จะทำอย่างไรก็จงเอาถุงกระดาษเหล่านั้นไปทิ้งทั้งขยะแล้วรถม้าที่เฉินกุ้ยเซียงนั่งอยู่ก็เคลื่อนตัวออกไปพอดีทิ้งให้ชายหนุ่มฉงนงงงวยเป็นอย่างมากนักพรตแนะนำอะไรแปลกๆอีกแล้วข้าว่าครั้งที่แล้วคงแค่บังเอิญแค่นั้นละมั้งแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วลองเชื่อดูอีกหนก็แล้วกันและแล้วชายหนุ่มก็นำเอาถุงกระดาษที่พับไว้จำนวนหนึ่งไปทิ้งที่ถังขยะดังที่เฉินกุ้ยเซียงได้ชี้แนะอย่างกังขาเอาแต่ถุงที่พับเสียพับไม่ได้รูปมาทิ้งก็แล้วกันเผื่อไม่ได้เรื่องจะได้ไม่เสียของและแล้วเช้าวันต่อมาชายหนุ่มก็มาช่วยหญิงสาวขายปลาท่องโกอีกเช่นเคยดูแล้วไม่มีวี่แววว่าจะขายดีอะไรขึ้นเลยข้านึกไว้แล้วเชียวว่าต้องโดนหลอกแต่แล้วกลับปรากฏว่านั่นไงร้านปลาท่องโกที่พวกเราตามหาวันนี้มีคนมาซื้อมากเป็นพิเศษด้วยความแปลกใจชายหนุ่มจึงได้ถามลูกค้าคนหนึ่งว่าพี่ชายเหตุใดวันนี้จู่ๆพวกท่านจึงอยากกินปลาท่องโกที่ร้านนี้ขึ้นมาได้ล่ะก็เมื่อวานตอนเย็นขณะที่พวกข้ากำลังเอาขยะไปทิ้งน่ะสิข้าก็เหลือบเห็นถุงขยะของร้านนี้อยู่เต็มถังขยะเลยนี่ถุงกระดาษอะไรเนี่ยเยอะแยะเต็มถังขยะเลยอ๋อนี่มันถุงกระดาษใส่ปลาท่องโกของร้านท้ายตลาดนะสิรู้สึกเพิ่งจะทำขายนะข้าก็ยังไม่เคยลองชิมเลยถุงกระดาษเต็มถังขยะขนาดนี้ท่าทางจะขายดีนะพรุ่งนี้เราลองไปชิมกันหน่อยดีไหมดีข้าก็อยากลองชิมดูเหมือนกันเรื่องก็เป็นแบบนี้แหละแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆด้วยเมื่อลูกค้าได้ลองชิมปลาท่องโกของพวกเขาแล้ว
ก็ติดใจและแวะเวียนมาอุดหนุนอยู่ไม่ขาด และแล้วก็ถึงกำหนดที่จะต้องจ่ายหนี้อีกครั้ง เอาละวันนี้ว่าไงมีเงินมาจ่ายหนี้หรือยัง ข้าเตรียมไว้แล้วทั้งหมดเลยทั้งต้นทั้งดอก โอ้โหจ่ายหมดเลยหรือหาเงินเก่งจังเลยนะน้องสาวถ้าอย่างนั้นน้องเล็กเจ้ากลับไปเอาสัญญามาสิข้าเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่ใหญ่เอ้าทำไมรู้งานจัง และแล้ววันต่อมาชายหนุ่มก็กลับมาหาหญิงสาวอีกครั้ง เอาล่ะเมื่อเจ้าใช้หนี้จนหมดแล้วต่อไปข้าคงต้องเลิกช่วยเจ้าแล้วล่ะนะ ทำไมท่านไม่ทำต่อไปเลยล่ะข้ายกกิจการขายปลาท่องโกให้กับท่านเลยก็ได้นะข้าขายแต่น้ำเต้าหู้ก็พอแล้ว ไม่ละคนอย่างข้าไม่เหมาะที่จะทำงานแบบนี้หรอกเพราะคนอย่างข้ามันพวกขยะสังคมขยะจะกลายเป็นของดีไปไม่ได้หรอก เหตุใดท่านจึงกล่าวเช่นนั้นที่ข้าผ่านพ้นวิกฤตมาได้ก็เพราะท่านคอยช่วยเหลือทั้งสิ้นหากท่านจะเป็นคนดีก็ย่อมทำได้อย่างแน่นอนที่ผ่านมาก็แค่ความบังเอิญเท่านั้นเองบังเอิญว่าข้าเห็นว่าในถังขยะมีแต่เศษขวดเศษไหจึงรู้ว่าเดี๋ยวนี้คนชอบซื้อของกลับไปกินบ้านและบังเอิญคนเห็นถุงพับที่ข้าเอาไปทิ้งขยะจึงเกิดความสนใจอยากจะลองมาชิมที่ร้านก็แค่นั้นเองแต่นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าแม้แต่ขยะก็สามารถกลับมามีประโยชน์ได้มิใช่หรือดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาพี่ใหญ่นี่ท่านรู้เรื่องแล้วอย่างนั้นหรือน้องเล็กข้าว่าหากเจ้ามีลู่ทางชีวิตที่ดีกว่าที่พวกเราทำอยู่นี่ก็ไปทำเถิดงานที่เราทำอยู่นี่มีแต่คนเกลียดชังหาความเจริญไม่ได้ไม่รู้ว่าวันไหนจะโดนจับอีกหากมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าก็ควรไปซะแล้วท่านล่ะท่านจะทำอย่างไรต่อไปข้าก็อยากจะถอนตัวออกจากวงการนี้อยู่เหมือนกันแต่ข้าอยู่ในวงการนี้มานานกว่าเจ้าศัตรูก็เยอะคนเกลียดก็แย่คงต้องอีกสักระยะถึงจะเป็นไปได้ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงชายคนหนึ่งตะโกนมาแต่ไกลว่านั่นไงเจ้าคนที่วางยานักมวยของสำนักเราให้ชกแพ้ไปจัดการมันเลยอุ้ยนั่นไงโจทย์มาแล้วข้าว่าข้าจะหลบไปอยู่ป่าสักพักหากมีโอกาสคงได้กลับมาเจอกันอีกนะแม่นางเจ้ายังอยากให้น้ำเต้าหู้มาอยู่คู่กับปลาท่องโกอยู่อีกหรือไม่อยากสิท่านและแล้วชายหนุ่มผู้ซึ่งไม่เคยคิดว่าตนเองมีคุณค่าก็กลับตัวกลับใจหันมาเป็นคนดีหันมาสร้างเนื้อสร้างตัวในหนทางที่สุจริตนับแต่นั้นมาปัญญายุทธจากเรื่องนี้ไม่มีสิ่งใดที่ไร้คุณค่าทุกสิ่งล้วนมีคุณค่าหากเรารู้วิธีการใช้ประโยชน์สุดยอดฝีมือแม้กิ่งไม้ก็ใช้เป็นอาวุธได้คนเรานั้นไม่ว่าจะมีพื้นฐานชีวิตอย่างไรเพียงรู้จักค้นหาคุณค่าในตนเองมองในสิ่งที่มีอย่ามองแต่สิ่งที่ขาดและหมั่นฝึกฝนพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นก็ย่อมสามารถสร้างประโยชน์และกลายเป็นคนที่มีคุณค่าได้เช่นกันอยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธปัญญายุทธชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง